สวัสดีครับผมนายแพลงก์ต้นรายงานตัวครับวันนี้รับอาสาพาเพื่อนๆไปผจญภัยในท้องทะเลกันผมจะพาเพื่อนๆไปสำรวจวิถีชีวิตชาวประมงพื้นบ้านสายลับของผมส่งข่าวบอกมาว่าบนเกาะที่เราจะไปมีเซียนทะเลประจำเกาะหลายคนคอยเราอยู่ครับบังโบยเซียนปลาทรายผู้มีหูทิพตาทิพบางวันเซียนเรื่องสาวๆปาหัดเซียนโวยวายบางหมันเซียนปูม้าผู้อย่างรู้ฟ้าดินบางหินเซียนหอยลากจอมแตะและตานะน้องสาวจอมแต้ปะสันเซียนระมุรุ่นเก๋าผู้รอบรู้แห่งบ้านหาดทรายดำอยากรู้จักพวกเขากันแล้วใช่ไหมถ้าพร้อมแล้วเรามารู้จักเซียนคนแรกกันเลยครับบังโบยเซียนปลาทรายพอวันนี้ยังผมจะพาไปเที่ยวบ้านหาดทรายดำเราจะไปดูอะไรกันนะครับเป็นประมงครับประมงพื้นบ้านจะมีเรือเล็กๆพวกบางอ้วนอะไรนั่นไงครับถึงแล้วครับบ้านหาดทรายดำจุดหมายปลายทางของเราไงครับบ้านหาดทรายดำเป็นหมู่บ้านเล็กๆกลางทะเลอยู่ในเขตจังหวัดระนองครับอาชีพของคนบนเกาะก็คือการทำประมงขนาดเล็กหรือประมงพื้นบ้านนั่นแหละครับเรือที่ใช้เป็นเรือหางยาวลำเล็กๆติดเครื่องยนต์อยู่ที่ท้ายเรือชาวบ้านเรียกว่าเรือหัวโทงไงครับเป็นพาหนะสำคัญที่ใช้ในการเดินทางการประกอบอาชีพและการขนส่งสินค้าส่วนเครื่องมือประมงที่ใช้ก็เป็นเครื่องมือขนาดเล็กๆเช่นกันครับเดี๋ยวเราไปสำรวจดูว่าชาวประมงเขาใช้เครื่องมืออะไรออกไปจับสัตว์น้ำในทะเลกันบ้างตามผมมาเลยครับบังโบยจะพาเราไปดูอะไรกันนะครับวันนี้จะพาไปดูวายกันครับวายก็คือครับไปด้วยกันครับไปไหนอะฟ้าหัดไปจับโวยวายโวยวายมันคืออะไรอะโวยวายนั่นแหละโวยวายมันอยู่ที่ไหนอะอยู่ในปลาก้อยอยู่ในปลาก้อยนั่นไงครับบังให้สัญญาณมือแล้วว่าต้องไปทางโน้นอยากเห็นจังครับว่าเจ้าโวยวายเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงเนาะอดใจรออีกเดียวนะครับเดี๋ยวก็จะได้เห็นกันแล้วนี่มันหอยสังนี่นาอุ๊ยมีตัวอะไรออกมาด้วยนี่วายครับอ๋อนึกว่าอะไรหมึกสายนี่เองดูสิครับมันคงตกใจเดินกันใหญ่เลย
ทำไมเรียกโวยวายอะครับบัง มันถ้าภาษาบ้านๆก็คือมันอยู่ไม่เหน่งไงมันจะมัวไปมันตั้งเรือเลยมันจะอยู่แหล่เศร้าขึ้นมาเมื่อกี้ชิว่าตัวแต่มันจะไม่เห็นของมันแหละคือมันจะไปถัวเรือเลย คือก็ได้เรียกไว้ว่า จังมันกับลูก ชื่อมันอย่าเดินเครื่องเลยย่า อัสเซ่มันเดิม บังครับ แล้วเราต้องเอาเปลือกหอยมาล่อโวยวายไว้ตอนไหนอะครับ ก็มาปล่อยเหมือนกับปล่อยอ้วนนะเนี่ยปล่อยกลางคืนไป เซ่มัน พอมันพอตอนเช้าถึงกับมาเช้า อีมี คือจะใช้ตัวนี้เป็นตัวโหลเปลือกโอ้ย ย่าง คือเป็นตัวโหลไอ้วายนี่เข้าไปอยู่ข้างในนี่ โวยวายเป็นชื่อเล่นของหมึกสายครับ วิธีจับโวยวายใช้เครื่องมือง่ายๆ คือ เอาเปลือกหอยสังมาผูกเชือกติดไว้เป็นสาย หย่อนทิ้งค้างคืนไว้ในทะเล ตอนเช้าค่อยออกไปเก็บ เจ้าโวยวายก็จะแอบเข้ามาอยู่ในหอยสังครับ ต่อไปเราจะไปดูเครื่องมือประเภทอวนกันบ้าง เริ่มจากอวนกุ้งกันเลยครับ บางโบ้จะอธิบายให้ฟัง ครับลองขึ้นมาดูวิธีวางบนกุ้งกันครับขั้นตอนแรกก็คือเอาทุ่งมาโพกกับหัวเนี่ยคือมันเป็นเครื่องไม้แต่ละลำเรือนี่มันจะไม่เหมือนกันพอใจอันนี้เป็นเครื่องไม้พอจะได้รู้ว่าเราเนี่ยทุ่งซี่นี่เพราะว่าอ้วนเราได้ไปวางตรงนั้นเพราะว่าถ้าว่าไม่ทำเครื่องไม้แบบนี้เรือไล่ลำมันจะว่างพอว่างกันเยอะๆเนี่ยมันจะมัวคือจะเอากันไม่ถูกแต่ถ้าเรามีเครื่องไม้ก็เราเนี่ยจะมีตรงนี้เป็นเครื่องไม้ก็ทรายด้วยบนกุ้งนี่มันจะคล้ายกันคือวางเหมือนกันแต่มันจะลอยได้แต่ถ้าบนปูนี่มันจะแตกต่างกับวนต้องอย่างนี้คือวนปูนี่คือวางตามน้ำจะวางฟังแบบบนกุ้งนี่ไม่ได้เพราะมันจะฟันคือวางออกมาตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเข้าบ้านคือเก็บวางจักวางจักไปเรื่อยคือวางได้ทั้งวันเลย เราก็ได้เห็นวิธีการวางอวนกุ้งกันแล้วนะครับ สงสัยไหมครับว่ากุ้งมันจะมาติดอวนได้ยังไง หลักการง่ายๆเป็นแบบนี้ครับ อวนกุ้งรูปร่างหน้าตาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เนื้ออวนมี3ชั้น ชาวประมงจะเลือกบริเวณที่น้ำขุ่นๆ เพราะข้างใต้มักจะเป็นโคลน กุ้งมันจะชอบมาหากินอยู่ที่บริเวณนี้ครับ จากนั้นก็ปล่อยอวนลงตามแนวขวางน้ำแล้วอาศัยกระแสน้ำที่ไหลขึ้นลง พัดอวนให้ไปปะทะกับกุ้งที่เดินหากินอยู่ หรือที่ชาวประมงเรียกว่าอวนเดินได้ หรืออวนลอยนั่นเลยครับ ได้เวลาเลยจะไปเศร้าวันกันครับนี่ไงครับบางวันที่ใครๆบอกว่าบางเก่งเรื่องสาวๆที่แท้ก็สาวอวนนี่เอง ครับโอ้นี่จะมาแบบนี้คือพาไปทำอาหารได้แล้วครับ วางเลยนะใช่มาให้เป่าปู ไม่รู้วันนี้จะได้กุ้งไปทำต้มยำบ้างไหมเนาะ นี่คือไม่ได้เลย นี่คือเศร้าเขา นี่ครับปลาลังเคี้ยวลังมันจะเคี้ยว เรียกว่าลังเคี้ยวจะเป็นโกนเลยบ้านนี้มันจะมีเป็นโกนลอยตอนเย็นๆเนี่ยพอปลาติดจะตกน้ำเนี่ยปลานี้ขึ้นทันทีเลยเป็นโกนเดี๋ยวรสอีกร้อย ทำอะไรอร่อยอะครับ แกงส้ม แกงส้มได้โทษตอนจืดๆแล้วก็ราดน้ำปลา อร่อย โ
อดได้กุ้งครับ ได้แต่ปลาหลังเขียว แต่ไม่เป็นไร ได้ปลากลับไปทำแกงส้มก็ยังดี บางจะพาเราไปวางอวนปลาทรายกันต่อแล้วครับ บางครับอวนปลาทรายนี่เหมือนกับอวนกุ้งไหมครับ ซึ่งอวนปลาทรายนี่มันจะก็จะใช้ขนาดนี้เสืออวนมาเป็นพื้นแล้วก็มาเบ่งขึงกันคือจะเอาความตื้นเข้ามันคือไม่ต้องให้ลอยขึ้นหน้าหนาวมันจะลอยอยู่ลักษณะแบบนี้ครับมันจะในตรงนี้มันจะติดดินคือจะลอยหน้าดินบ้านหน้าดินหมดเลยพอปลาทรายนี่มันจะเดินเทบหน้าดินมันจะเดินทวนน้ำถึงกันน้ำอวนนี่มันจะลอยลงมาถึงปลาทรายกันทวน ดูวิธีสาวอวนปลาทรายกันเลยครับ ไม่รู้หน้าตามันเป็นยังไงเนาะเจ้าปลาทรายเนี่ย ดูบางวันสิครับ เก่งเรื่องสาวจริงๆนะเนี่ย สาวจนกล้ามเป็นมัดๆเลย นี่ไงครับปลาทรายอวนปลาทรายใช้หลักการเดียวกับอวนกุ้งครับ คือให้กระแสน้ำช่วยพาอวนไปหาปลา แตกต่างกันตรงที่อวนปลาทรายเนื้ออวนมีชั้นเดียวและแคบกว่า ตำแหน่งที่วางอวนคือบริเวณที่ใต้พื้นทะเลเป็นโถนทรายหรือว่าดอนทราย เวลาน้ำขึ้นน้ำลงก็จะพัดอวนให้ไปติดปลาทรายที่ว่ายน้ำเล่นอยู่ตามหน้าดินครับ เห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วใต้ท้องทะเลมีหลายลักษณะ บางที่เป็นดอนทราย บางที่เป็นโคลน บางที่เป็นแนวปะการังหรือว่าหินกอง ซึ่งบริเวณแนวปะการังหรือหินกองนี่แหละครับที่ชาวประมงชอบมาหาปลา เพราะว่ามันเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำหลายๆชนิด เช่นปลาเก๋า ปลาจระเม็ดหรือว่าหมึก บางโบ้ยผู้ชำนาญการแห่งท้องทะเลแอบกระซิบบอกมาว่าเขามีเคล็ดลับในการตามหาแนวปะการังมาฝาก ไปฟังกันเลยว่าบางโบ้ยดูได้ยังไงครับ ครับตรงปะการังนี้จะมีปลาเยอะครับ ถ้าตรงไม่มีปะการังเนี่ยจะมีปลาแล้วก็วิธีฟังปะการังเราก็ใช้หูแนบกับท้องเรือเลยครับ จะฟังเสียงปะการังขึ้นมาได้ก็มันจะมีเสียงเปียป้ากับท้องเรือครับแล้วก็หูแนบคือจะมีเสียงดังครับ แล้วสมัยก่อนล่ะครับ ถ้าไม่ก่อนว่าชายเนี่ยเอาไม้ลงในน้ำเพื่อจะทับกระพุ้งแล้วก็จะมีเสียงขึ้นมาเลยครับ การฟังเสียงปะการังใต้น้ำเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน โดยใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับการเดินทางของเสียงครับ โดยน้ำเมื่อพัดมาปะทะกับแนวปะการังหรือว่าหินกองก็จะเกิดเสียงดังขึ้น เสียงเนี่ยก็จะเดินทางผ่านน้ำขึ้นมายังผิวน้ำชาวประมงจึงสามารถได้ยินเสียงดังป๊อกแป๊กจากใต้ท้องเรือหรือว่าไม้พาย เวลาที่เรือเข้าไปใกล้แนวปะการังหรือหินกองครับโน่นครับ ตรงนู้นมีเรือหลายลำเลยครับคึกคักกันใหญ่เลยเขากำลังจับแมงกะพรุนกันอยู่ครับ คนที่ยืนหัวเรือจะถือสวิงเอาไว้ตักแมงกะพรุนที่ลอยอยู่ผิวน้ำบางครับเขาจับแมงกะพรุนแบบนี้ได้ตลอดทั้งปีเลยเหรอครับ แมงกะพรุนนี้มันจะมีเป็นช่วงๆอยู่มันจะมีลั่งพฤศจิกาหรือธันวามันจะมีอยู่ช่วงนี้ แต่ว่าปีนี้มันจะขึ้นนานที่สุดเลยที่ก่อนๆโน้นถ้าจับก็ประมาณสักเดือนนึงมันบางปีก็ไม่ขึ้นไปเลย แต่บางปีมันก็ขึ้นเยอะเมื่อปีนี้นี่ขึ้นเยอะพอเลอันดามันนี่จะขึ้นไม่มาขึ้นไม่นานขึ้นประมาณสักเดือน2 เดือนนี่ก็เงี้ยเนี่ย นี่ก็ได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับ แมงกะพรุนที่จับได้จะถูกแปรรูปไปเป็นแมงกะพรุนแห้งแบบที่เรากินในเย็นตาโฟไงครับ ส่วนใหญ่ของที่นี่เนี่ยจะส่งขายไปต่างประเทศ คนจีน คนญี่ปุ่น คนเกาหลีชอบกินมากเลยครับ เอาละครับ วันนี้ผมว่าเราสำรวจเป็นแค่นี้ก่อนดีกว่า นี่ก็ใกล้จะเย็นมากแล้ว เดี๋ยวเราไปรอดูพระอาทิตย์ตกที่ริมชายหาดกันครับ แล้วก็ถือโอกาสขอนอนที่บ้านบางเลยละกัน พรุ่งนี้เราค่อยไปเป็นชาวประมงกันต่อครับ
สดีครับ วันนี้ขอแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกับบังหมันเซียนปูมาจะพาเราออกทะเลไปจับปูกันครับวันนี้เราจะไปทำอะไรกันครับบัง ไปสาวอ้วนนะบังครับวันปูม้านี่เราต้องมาวางตอนไหนครับ วางช่วงเช้าช่วงเที่ยงช่วงบ่ายก็ได้แต่เวลาสาวต้องมาสาวตอนเช้าเราต้องหาที่เป็นดอนที่เป็นดอนที่เป็นมีหอยเช่นหอยแมงผู้หอยกระพงอะไรแบบนี้เป็นเลนเป็นทรายปลาไม่ค่อยอยู่หรอกพอพ้นดอนไปมันก็ไม่ค่อยมีปูหรอกปูจะอยู่เป็นแหล่งเป็นที่ช่วงน้ำเกิดที่ปูจะลอยตัวจะออกหากินพอน้ำตายปูจะฝังตัวมันไม่ค่อยเดินไม่ค่อยออกหากินหรอกมันไม่ค่อยลอยตัวนี่ติดปลาขนาดนี้เป็นน้ำเกิดนะติดปูน่าดูอ่ะมันมากินปลาไงน้ำเกิดน้ำตายที่บังพูดถึงเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดจากแรงดึงดูดระหว่างโลกดวงจันทร์และดวงอาทิตย์เป็นเรื่องสำคัญที่ชาวประมงทุกคนต้องรู้อธิบายง่ายๆได้แบบนี้ครับช่วงน้ำเกิดหรือน้ำใหญ่จะเป็นช่วงที่น้ำทะเลขึ้นลงสูงและไหลเชี่ยวมากกับอีกช่วงหนึ่งคือช่วงน้ำตายช่วงนี้เนี่ยน้ำจะขึ้นน้อยลงน้อยไหลไม่ค่อยเชี่ยวครับในแต่ละเดือนจะมีน้ำเกิด2ครั้งน้ำตาย2ครั้งสลับกันไปแต่ละช่วงน้ำจะไปสัมพันธ์กับปริมาณของสัตว์น้ำในทะเลชาวประมงจะรู้ว่าช่วงน้ำเกิดหรือช่วงน้ำตายจะจับสัตว์น้ำชนิดไหนได้เยอะเดี๋ยวเราไปถามบังดูครับว่าวันปูม้าเนี่ยต้องวางยังไงบังครับวันปูม้าต้องวางยังไงครับต้องวางตามน้ำต้องวางตามน้ำตลอดถ้าเกิดเฉียงน้ำหรือว่าขวางน้ำแบบนี้ควรจะเปรี้ยวหมดตั้งหลังคือนามิมารู้สึกว่าเกาะจะดีขึ้นก่อนหน้านี้ไม่ค่อยเท่าไหร่บังวางอวนเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่อะครับ7-8 ขวบเป็นแล้วคือพ่อจะพาออกทะเลบ่อยอยู่ป.1 ก็วางวันเป็นแล้วตอนนั้นได้ของเยอะๆได้ปูเยอะอันนี้จะดีใจมากทำอะไรไม่ถูกกับเด็กๆจะดีใจเห็นของแล้วดีใจป้าเป้าเลยดูฟันเลยเนี่ยกัดนิ้วแล้วขาดละฟันมันจะแข็งแรงมากเนี่ยตัวร้ายเนี่ยแหละเขาเรียกหนอนทะเลไงมันถูกแล้วมันจะคันมากคนแพ้คือคนที่ไม่เคยโดนคนจะแพ้ของมันก็จะเจ็บปวดยำหอยโขงสุดยอดอ่ะพาไปฝากญาติข้างบนนะบนฝั่งก็จะดีใจมากอ่ะหอยโขงก็ชอบไม่มีพิษภัยอะไรกินอร่อยอย่างนี้กินเยอะก็ไม่เป็นไรบางปลากระเบนจะตัวใหญ่กว่านี้อันนี้เขาเรียกปลากระบาที่บ้านบางเรียกปลาอะไรนะครับปลาจงม่องตุ๊กกาแบบนั้นแหละมันมีสองชื่อแต่บ้านจะเรียกส่วนมากก็จะเรียกจงม่องมากกว่าแต่โว้ยหนามน่ากลัวดูหนามดิโดนแล้วร้อง3 วัน 3 คืน
ไข่ตัวนี้เนี่ยไข่แน่นเลยเนี่ยจะเป็นเม็ดๆเห็นไหมนี่แหละ เป็นไงครับเพื่อนๆ เราก็ได้เห็นหน้าเห็นตาสัตว์ทะเลกันไปหลายชนิดแล้วนะครับ คราวนี้เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับว่าชาวประมงเขามีวิธีการสังเกตยังไงบ้างถ้าหากว่ากำลังจะเกิดพายุขึ้น เราลองไปถามบ้างดูดีกว่านะครับ พายุทุกพายุก่อนจะมามันต้องมีเหตุคือจะขึ้นเขาก่อน มันจะขึ้นเขาน่ากลัวมากคือขึ้นประมาณสัก10-20 นาทีคือร้องเตรียมตัวแล้วต้องทำให้เสร็จให้เร็วแล้ววิ่งเข้าบ้านแล้วมันจะมาแรงมากขึ้นลูกๆประมาณ2-3 เมตร นอกจากดูเมฆแล้วมีวิธีการสังเกตอย่างอื่นอีกไหมครับ เขาเรียกว่าเศษไม้บางครั้งมันจะลอยขนานกับพื้นน้ำเลยมันจะลอยนอนนิ่งแบบนี้แต่ถ้าว่ามีพายุอะไรกำลังจะมาความกดอากาศคือมันจะกดอากาศเขาเรียกไม้จะลอยยืนลื่นเลี้ยงเป็นตับแบบนี้แหละจะลอยตามสายน้ำมันเลี้ยงนั่นคือบอกเหตุให้ระวังแล้วพายุจะมาแต่วันไหนยังไม่ทราบแต่มาแน่และรุนแรงแน่ มันจะยืนเคารพธงชาติ ใช่มันจะยืนตรงกับรถธงชาติละ แล้วอย่างนกเหยี่ยวล่ะครับบัง นกเหยี่ยวอะนกเหยี่ยวนี่ต้องดูถ้าวันไหนมันจะมาเยอะแบบบินบนท้องฟ้าหลายๆตัวเกาะก้อนเป็นกลุ่มแบบนี้คือจะมีเหตุแล้วมีเหตุแน่ต้องระวังถ้าบินตัว2 ตัวธรรมดาที่เฉียวปลาอันนี้มันคือธรรมดาของมันที่ประกาศเรือเล็กห้ามออกจากฝั่งไม่ใช่เรือเล็กแบบนี้ไอ้แบบนี้เรือจิ๋วเรือเล็กก็เป็นเรืออวนลากนั่นแหละเรือเล็กเรือใหญ่เขาก็เรือรบเรือตำรวจน้ำนะเรือใหญ่ อ๋อ เวลาที่ประกาศในวิทยุเหรอครับ ใช่ไอ้พวกเรือเล็กๆคือเรืออวนลากแหละแต่เรือแบบของเรานี่ก็เรียกเรือจิ๋ว บังบอกครับว่านี่สายมากแล้วเราต้องรีบกลับเข้าฝั่งก่อนครับเพราะต้องรีบไปปลดปูออกจากอวนเพื่อเอาไปขาย ถ้ามันถูกแดดนานเกินไปปูมันอาจจะตายได้ ขายปูเป็นๆได้ราคาดีกว่าปูตายครับ เรารีบกลับกันดีกว่า ช่วงสายๆของแต่ละวันบรรยากาศบริเวณท่าเรือขึ้นปูก็จะคึกคักไปด้วยเรือประมงหลายๆลำแต่ละคนจะรีบช่วยกันขนอวนปูขึ้นฝั่งต่อจากนั้นก็เริ่มขั้นตอนของการปลดปูออกจากอวน เริ่มแล้วถ้ามีนี้แบบนี้ไม่ตาย มีอะไรนะครับบัง นี่มันจะมันน้ำออกมา แม่บ้านพ่อบ้านรวมไปถึงเด็กๆก็จะช่วยกันปลดปูอย่างรวดเร็วดูสิครับตั้งหน้าตั้งตาปลดกันใหญ่เลยได้ปูตัวใหญ่บ้างตัวเล็กบ้างปนๆกันไปเมื่อปลดเสร็จแล้วก็จะรีบพาไปขายที่แพรับซื้อปูเดี๋ยวเราตามไปดูว่าเขาซื้อขายปูกันยังไงบ้างครับ ทำอะไรครับบัง ขายปูมาขาย นี่แหละส่งที่นี่แหละนี่เราแกอยู่นี่ เอ้าตายแล้วอะไร เบอร์ 2 แต่นอนเลยอะมันนะ
เบอร์2ตัวเดียวเบอร์2 1 ตัวเบอร์4เท่าไหร่วางโล 3เอาไปโล 3 โล 2ไข่ก็ยังไข่เล็ก ไข่เล็ก ปูไข่ขายได้ราคาไหมครับ ก็เท่ากัน แต่ว่าเราจะให้มันปล่อยไข่เราจะไม่ชั่ง จะเลี้ยงไว้ก่อน เพราะว่าเราต้องให้มันปล่อยไข่ เขาจะได้ปล่อยธรรมชาติเขา อ่ะโอเค ปูตัวผู้ปูตัวเมียนี่ดูยังไงอะครับ ตัวผู้มันจะขอดและมาแหลม ครับ นี่ใหญ่ ส่วนตัวปูกระเทยมันจะเป็นสามเหลี่ยมเลย จะมาเต็มที่นะ แล้วมันวางไข่ไหมครับ ไม่หรอกมีรุ่นนี้รุ่นเดียวที่วางไข่ไอ้สองแบบนี้ไม่หรอกนี่มันอยู่ในประเภทผู้ทั้งคู่แหละแต่มันนี่มันเป็นกระเทยปูยังมีกระเทย ตอนแรกไข่มันจะอยู่ในกระดองนี้ตอนอ่อนพอมันจะเริ่มเติบโตมันจะเป็นตัวมันจะอยู่ในเนี้ยจะออกมาจากตรงนี้อยู่ที่เส้นพอใหญ่เต็มที่เขาก็จะวางตามชายทะเลชายหาด คือจะจับไปด้วย รักษาไปด้วย มีอยู่ตัวเนี่ยไข่อย่างเงี้ย เนี่ยนี่ไข่แก่มันจะเป็นตัวแล้วอย่างเงี้ยจะ ไอ้แบบนี้คือมันกำลังใกล้จะวางแล้ว นี่ถ้าหากว่าอยู่ในทะเลถ้าเป็นก็จะปล่อยไปเลยปล่อยลงทะเลไปเลย คืออนุรักษ์ตัวแบบกระชังเมื่อกี้ไหมถ้าได้ตัวแบบนี้มาเขาจะลงกระชังแล้วหรือว่าเอาขึ้นรถไปขายเลย แต่ถ้าเป็นตัวแบบนี้ก็จะปล่อยลงกระชังเลย ปล่อยจนกว่ามันจะปล่อยไข่นี้หมดเขาจับขึ้นมาคือเขาก็อนุรักษ์ไปในตัวไงคือถ้าจับไปแบบนี้บ่อยๆจะปูที่ไหนมาวางไข่ เอาละครับ ถึงเวลาที่เราจะได้รู้จักกับเซียนทะเลรุ่นจิ๋วกันบ้าง ขอแนะนำให้รู้จักกับต้องเซียนจอมซ่าแห่งบ้านหาดทรายดำไปรู้จักพวกเขากันเลยครับ สวัสดีครับ ผมชื่อหินครับน้องผมชื่อน้องนะครับ วันนี้สองเซียนจะพาเราเดินสำรวจหมู่บ้านกัน บ้านแรกกำลังผูกอวนผืนใหม่เตรียมพร้อมเอาไว้ใช้งานแทนผืนเดิม ส่วนนี้กำลังแกะเนื้อปูเตรียมเอาไปขาย บางคนก็ทำความสะอาดอวนเตรียมเอาไว้ใช้งานครับ ส่วนแก๊งนี้กำลังช่วยกันทำรอบหมึกหารายได้พิเศษเก็บไว้เป็นค่าขนม โดยผู้ใหญ่จะเป็นคนขึ้นโครงเตรียมไว้ให้ ส่วนเด็กๆมีหน้าที่ล้อมอวนผูกติดกับโครงไม้ ดูท่าทางแต่ละคนจะผูกอวนเก่งๆกันทั้งนั้นเลยนะเนี่ยตาน้าบอกว่าได้เวลาแล้วครับ จะพาไปดูของดีกัน เราจะไปไหนกันเนี่ย จะไปขุดหอยรากกันค่ะ ตัวหอยรากมันเป็นยังไงอะ ตัวมันเป็นตัวเล็กๆ ตัวใหญ่ก็ตัวเท่านิ้วโป้ง ไปขุดที่ไหน กุฏิตรงนู้นค่ะ ไก่หาดยาวไปกันเลย เดี๋ยวก็ค่อยดูเทปกัน นี่เมกะพุนนี่มาจากตายแล้ว ตายแล้ว มันตายแล้วเหรอ ครับ พอตายแล้วที่อะไรมันจะขดถ้าตัวจริงมันเลยนี่มันขด ไปกันต่อเลยสบายไหมคะทีนี้มะพร้าวก็สวยนะคะน่าขอให้กินนะคะน่ะยิ่งขึ้นมาดินเลยอ่ะไม่กินมะพร้าวนู่นหลบเลยไอ้บักน้อย ถ
ถึงแล้วครับที่เราจะมาขุดหอยรากกันบังหินบอกว่าบริเวณนี้หอยรากเยอะมากเลยเอ้าหุยโตมาละนี่ไงครับหอยรากนี่ตื้อชึงตื้อชึงตื้อชึงโอ้โหย เจของแท้ได้ไหม ใส่ค่ะถ้าไม่ใส่เละ แล้วเราสังเกตมันยังไงอะครับ สังเกตมันยังไงอะครับ เจที่รู้ไง ดูระยิบระยับมารูมทั้งนั้นเลยนนนี่ดูเป็นปอ หอยรากหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าหอยปากเป็ดมันจะชอบฝังตัวอยู่ในทรายเลนครับมันมีรากเป็นเอ็นยาวๆคล้ายหางหยั่งลงไปในทรายเลนถ้ามันถูกรบกวนเนี่ยมันก็จะรีบมุดตัวลงไปอย่างรวดเร็วที่เราเห็นเป็นหลุมเล็กๆนั่นแหละครับวิธีหาหอยรากพอเราเห็นรูมันเราก็ใช้เสียมขุดขึ้นมาใช้มือเขี่ยหาแค่นี้ก็ได้หอยรากถุงเบ้อเริ่มกลับบ้านแล้วครับนี่ขายได้ไหมอะครับ ขายได้นะดูที่บ้าน เห็นไหมได้อะไรอีกด้วยไม่เชื่อมาไม่เสียเที่ยวเลยแต่ก็กลับไปบ้านด้วยล่ะเอาดี ไม่ชั่ว ๆพยายามจนนี่ตาเล็กมันจะอยู่บน โอ้ยนั่น หอยลากนี่ลากเขาพาไปยำเขาปิดนี่หรอนี่หอยเขาพาไปคั่วแล้วก็พอเสร็จแล้วตอนแรกพาไปล้างก่อนนี่ พอล้างแล้วก็ปิดนี่แล้วก็พาแยกนี่เลยพอเสร็จแล้วก็พาไปยำนี่ลากพายำแล้วก็นี่พาคั่วนี่ลากไม่กินดิบๆก็ได้นะ ได้พี่เอ้ย กินอร่อยนะลองไหม ต้องล้างก่อนแต่ว่า ตามสบายเลยครับ ไม่ต้องมาสรุปด้วยนะ ไม่ต้องขุดได้นั้นก็ได้ กินเลยชิม ไม่เป็นไรครับเกรงใจ มันก็กินเป็น ร้อยไหม ร้อยด้วย โอ้ดาว ตา โอ้ดาว แท้เลยของแท้เลย เดี๋ยวให้ดูธรรมชาติมันนี่ร้อยไปนี่ร้อยมันไทยไปร้อยไทยไปเดี๋ยวขุดตัวให้ดูนี่ตัวมันอยู่นี่มันไทยเวลาหามันก็เดินหารอยมันอีกตัวไปอยู่นี่ไปเรื่อยหากินเรื่อย ได้แล้วเราเอาไปทำอะไรอะครับ ตะไคร้หอมหั่นใส่ต้มโอ้น้ำหวานเจี๊ยบเลยนี่ อันนี้เรียกว่าอะไรอะครับป๊า เดี๋ยวละโมง เอาไว้ดักอะไรอะครับ ไว้ดักปลาอยู่ แล้วมันปักอยู่กับที่แบบนี้เลยเหรอครับ อยู่กับที่ไม่ปักที่ปลาเดินตามน้ำจะมาชนที่เปกมันจะไล่ถ้าไปมันเล่นกันไอ้นี่ขายาวใช่ไหมขายาวไอ้นี่ปีกมันสั้นหน่อยนี่น้ำจะลดมาปลาก็เล่นเรื่อยมันก็มาที่ชนปีกละมุ้ยมันก็เดินเรื่อยเดินไต่เข้าไปไต่มันอยู่ชอบชนเลยที่มืดปลาชอบมันเข้าไปเล่นอยู่ลูกนี้ก่อนพอน้ำลดแล้วก็เข้าลูกที่สองตรงนี้คอกนี้มันขังปลา
ปลาอยู่ลูกนี้หมด ออกไม่ได้ แล้วเรามาจับมันยังไงอะครับ เอาจับอ่ะมันมีหวิงสวิง ลงไปในน้ำมูดแล้วช้อนตักขึ้นมา ส่วนใหญ่ได้ปลาอะไรอะครับ ปลากระพงขาวมีปลาคูดคาดปลาอังเกยโอ้สารพัดปลาบางทีตัว5 โล6 โล 7 โลก็ถึง ละมูนี่ทำกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะครับ โอ้ต้องดึกดำบรรพ์ทำเมื่อปู่ย่าตาทวดนี่คือว่าวิชานี้คือว่าถ่ายทอดมาเรื่อย เห็นไหมครับเพื่อนๆ ว่าวิถีชีวิตชาวประมงพื้นบ้านต้องผูกพันอยู่กับธรรมชาติ เพราะฉะนั้นชาวประมงทุกคนต้องมีความรู้รอบด้านไม่ใช่แค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งเท่านั้น เพราะทุกอย่างล้วนแล้วแต่สัมพันธ์เชื่อมโยงถึงกัน ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์ลมน้ำอากาศและธรรมชาติรอบๆตัว ตอนหน้าครับ ผมจะพาไปสัมผัสกับชุมชนชาวประมงอีกแบบหนึ่งรับรองว่าไม่ธรรมดาแน่ๆ อย่าลืมติดตามให้ได้นะครับ ตั้งเวลา สนุกไหม ได้เลย โวยวายคืออะไร เวลาได้มันนั่นแหละ เอาว่าเอาน้ำพื้นเรียนน้ำพื้นเดี๋ยวเราเรียน เอาดาบพี่ ว้า